5 4 3 2เอามานั่งค่ะมานั่งสิและนี่คือรีแคปนิทานพันดาว EP 9 ค่ะใครพูดก่อนเป็นอย่างไรทริปชูผาปันดาวใน EP 9ตาบวมนอกเหนือจากบ้านใหม่ที่หนาวมากจนไม่อยู่ผาปันดาวแล้วนั้นเขารู้สึกขอความรู้สึกที่ดูจบเมื่อกี้แบบอึดอัดหงุดหงิดหงุดหงิดครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังก็ยังมีความหงุดหงิดอยู่กับความงี่เง่าของตัวละครซึ่งก็เป็นตามสไตล์ละครนะพระเอกก็จะมีความอย่างนี้ที่เราแบบขัดใจอยู่ความรู้สึกเหมือนผู้กำกับอะจับเรานั่งรถแล้วขยับไปขยับมาแล้วเราเสียตามเขาได้หมดทุกทางเหมือนว่ามึงต้องรู้สึกอย่างนี้มึงต้องรู้สึกอย่างนี้มึงต้องรู้สึกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราว่า EP นี้เราต้องคอนเซนเทรตมากเพราะว่าเต็มไปด้วยบทสนทนาใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบมีข้อมูลมากกว่าอารมณ์อารมณ์เยอะอยู่เยอะไม่หมายถึงว่าแต่มันก็ให้ข้อมูลให้แฟกต์ให้อินโฟเมชันเยอะมากฉันว่าทุกคนมาแรกทีละฉากไม่งั้นเราจะกระโดดไปกระโดดมาเวลาเริ่มตั้งแต่ต้นเริ่มเบรกแรกก็ได้เบรกแรกเปิดมาที่ทอฝันเฮ้ยเราฉากทอฝันนั้นเราชอบแล้วก็เรารู้สึกว่าอันนั้นพาไปเคลียร์ใจหัวหน้าจริงๆว่าหัวหน้าหลักทอฝันในแบบน้องแล้วก็แล้วมันก็ด่าทอฝันด้วยก็ไม่ได้ความหวังใช่ไม่ให้ความหวังแสดงว่าทุกอย่างชัดเจนทอฝันนั้นก็คิดไปเองของนางแล้วก็รู้สึกดีที่ให้ที่ทางกับคาแรคเตอร์ผู้หญิงในซีรีส์วายที่ส่งอิทธิพลส่งผลต่อทั้งเรื่องไม่ได้เข้ามาแล้วก็หายไปอะไรอย่างเป็นซัพพอร์ตซึ่งรู้สึกว่าทอฝันหายไปแต่ทอฝันยังอยู่กับเราได้จนอยู่ตลอดเวลาใช่เป็นความตั้งใจเหมือนที่เคยบอกที่ดูตั้งแต่แบบรู้สึกทุกคนบอกว่าเฮ้ยทอฝันเหมือนมันไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยใช่อย่างที่บอกว่าเขาคือตัวละครสำคัญของเรื่องมันคือเรื่องของโชคชะตาของคน3คนมันคือทอฝันหัวหน้าแล้วก็ครูเทียนที่เรื่องเนี้ยมันคือเรื่องของเขา3คนจริงๆที่มันผูกพันกันแบบที่โชคชะตานั่นแหละเรื่องราวในโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นเรื่องราวในโรงพยาบาลก็นำมาสู่พล็อตอันใหม่สรุปปมอันใหม่ก็คือเรื่องทำให้ทะเลาะกันเรื่องพ่อใช่เรื่องพ่อซึ่งคนอื่นจะพูดบ้างตรงเนี้ยที่จะติดใจนิดนึงคือเรารู้สึกว่าพอมันข้ามไปเล่าเป็นแฟลชแบ็กอะตรงนั้นของครูเทียนอะมันเลยไม่ถูกขยี้เรารู้สึกว่าอารมณ์ของครูเทียนตรงนั้นมันต้องแตกสลายกว่านั้นนะเราถึงจะแบบคอนวินในการที่จะให้มันรู้สึกว่างอนกันมากๆคือรู้สึกว่าตรงนั้นแม่งแบบถ้าสำหรับผมนะผมต้องการเห็นได้ยินเสร็จมึงต้องไปนั่งกระฟิดสักแล้วพอเข้าใจมันแล้วแต่ว่าวิธีการเล่านี่เลยแต่พอมันไปเล่าพอเบรก2มันเปิดมาแล้วมันในนี้เลยเราก็เลยแบบอ้าวไงอะไรอย่างนั้นซึ่งแล้วแต่อันนั้นหนึ่งตอนที่มันนั่งสารภาพความรู้สึกใช่ตรงนั้นน่ะดีตรงนั้นดีมากฉากนั้นดีมากจริงแล้วพอข้ามมาเบรก2คือเหมือนตบหน้ากูเลยทันทีคือเลยกลายเป็นภาพรวมคือกูไม่สนุกอ่ะกูไม่มีความสุขภาพรวมของเธอตรงนั้นเหมือนจริงๆแบบเฮ้ยให้กูหน่อยจริงแต่ว่าตอน1ตอนก่อนจะจบที่นั่งคุยกันเนาะแบบทุกอย่างกำลังดีเราไม่ค่อยซื้อฉากพ่อคุยกับลูกเท่าไหร่เรารู้สึกว่ามีความสับสนว่ามันจะพาเราไปไหนวะแมสเสจมันเยอะมันเยอะเกินสำหรับเรานะมันแมสเสจมันเยอะเกินไปแล้วเราไม่รู้ว่าพ่อรู้สึกยังไงลูกรู้สึกยังไงเหมือนมันคุยแบบไปเรื่อยๆแต่เราเหมือนเราชอบว่ารู้สึกว่าที่จริงแล้วพ่อกับลูกเป็นคนที่ถ่ายแบบเดียวกันมันเลยต้องคุยแบบนี้เพราะพ่อกับลูกมันเป็นคนซับซ้อนเหมือนกันหมายความว่าพ่อบอกกับพ่อหน้าว่าผมรู้จักลูกผมดีอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าพ่อกับลูกเนี่ยเราตัวเราชอบเรารู้สึกว่าพี่ต้นเล่นดีแบบพี่ต้นเล่นไม่แบบไม่เหมือนละครทั่วไปอ่ะเป็นแบบเล่นเป็นคนคุยกันเนี่ยรู้สึกว่ามันมีเลเยอร์ซ้อนเลเยอร์ซ้อนเลเยอร์แต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันซับซ้อนเกินไปสำหรับคนดูเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนพ่อมันเป็นการเคลียร์ปมไปด้วยและก็เป็นการทะเลาะกันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยมีข้อมูลที่มากมายมหาศาลแล้วถ้าเกิดมันหลุดระหว่างดูขึ้นมาคือมันยาวด้วยนึกออกปะนี่เราเลยบอกว่าจริงๆแล้วนี่มันคือเป็นวิธีของผู้กำกับที่แบบเข็นไว้บนรถนะแล้วก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วแบบแต่อยู่บนรถแต่คนตกรถไปเยอะนะเนี่ยสำหรับคือเราก็ไปทางพี่เฟรมเราตกรถเพราะเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าพ่อในตอนนั้นน่ะมันดูสวิงไปหน่อยคือเราไม่เข้าใจพ่อเท่าไหร่คือเหมือนพ่อเปลี่ยนอารมณ์เร็วมากจนแบบฮะแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยไม่แล้วพ่อก็ไม่บอกแม่ด้วยตอนแรกเราคิดว่าแม่มาพ่อไม่บอกแม่เพราะแม่ไม่รู้แสดงว่าพ่อทำทุกอย่างด้วยตัวเองโดยที่ไม่บอกแม่อีก
อย่างไรก็ตามฉากเนี้ยเราคิดว่ามันทำให้เราได้เห็นความโดดเดี่ยวของครูเทียน ก็เห็น คือเห็นว่าแบบ ก็คือเห็นความคุณหนู ในขณะที่ภูผาบอกว่าเขาอยู่คนนั้นคนเดียวเขาเหงาใช่ป่ะแต่ด้านเนี้ยเราเห็นด้านเขียนแล้วว่าแม่ถึงมีครอบครัวเขาก็รู้สึกว่าไม่มีใครอยู่ดีเว้ยเพราะว่าไงเข้าใจเขาเลย เข้าใจเราเข้าใจแมสเซจหมดเลยเว้ย แต่เราก็เข้าใจเหมือนกันว่ามัน เราพอเราตกรถแล้วเราไปไม่ถึงเขาอ่ะ ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกูชอบพล็อตไอ้นี่มาก ตัวหน้าถูกจ้างให้มาดูแลซึ่งอันนั้นกูซื้อเพราะกูชอบรู้สึกว่าเพราะตอนแรกก็ไม่คิดถึงอันนี้มาก่อน แล้วพอแบบเฮ้ยมันมีมาอีกก้อนนึงอ่ะเพราะก็คือแค่คิดว่าเดี๋ยวว่า ร้องขึ้นมาคือ เพราะอะไรเพราะไทยถูก ใช่แล้วตอนนั้นที่ร้องขึ้นมาตัวทายถูกแล้วก็ชอบเพราะรู้สึกว่าเพราะนึกว่าจะไม่มีอีกก้อนหนึ่งไงเพราะคิดว่าเดี๋ยวคู่เทียนก็เพราะว่าก็มาแค่รักกันดอกฟ้าหมาวัดอะไรอย่างงี้ซึ่งก็ใช่แต่ตรงนี้มันช่วยขยี้ไปหน่อยแล้วว่านี่คุณไม่ได้รักฉันเพราะคุณรักฉันจริงๆนี่คุณถูกจ้างมาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย หันไปเล่นใส่กล้องอยู่นี้ คุณไม่ได้รักฉันใช่ไหมคุณก็แค่อยากได้เงินอยากได้ตำแหน่งทุกวินาทีที่คุณอยู่กับฉันเนี่ยมันไม่มีค่าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่กูที่ดูละครเยอะ มันจอบปลอมเนาะ เป็นอะไรเป็นอะไรมีความสุขเหรอ คุณ เฮ้ยแสดงว่าจริงๆในแง่ทำงานก็พาไปแบบให้แบบรู้สึกขนาดนี้เธอจะด่าทอก็เถอะแต่แปลว่าเอ้ยมันดี แต่เพิ่งถ่ายไปคุยกับพี่แจ๊คบ่อยๆว่าหายไปแล้วบอกว่ารู้สึกว่าแบบไม่สนุกอึดอัดหงุดหงิดรวมๆกันอีพีเนี้ย ในขณะที่ EP เราเคยพูดว่าเรื่องไม่ไปไหน EP เนี้ยก็ไปไหนเลยเล่าเต็มไปหมดเล่า แมสเซจเยอะมากเลยนะ อีกอันนึงที่ชอบมากก็คือที่เราถามว่านี่ชาซูนีเหรอพ่อจะมาพูดว่าแบบฉันรู้นะอะไรอย่างเงี้ย ไม่นึกว่าจะมาพูดว่าแบบ ทำรักกัน รักกันอย่างเงี้ยฉากตรงนี้ ตอนนั้นกลัวมาก แต่อย่างก็ตามจนจบ EP ก็รู้สึกดีที่แบบว่าประเด็นความเป็นผู้ชายเหมือนกันนะไม่ถูกยกขึ้นมาพูดเรื่องนี้เลย แต่เป็นเรื่องชนชั้นเรื่องฐานะเรื่องคุณเป็นใครฉันเป็นใคร ซึ่ง ไม่พูด พอเรื่องชนชั้นกูแบบหรอ แค่นี้เองเหรอ ว่าละครไปเลยเอาไปเลยละครไปเลย มันคือละครแต่ชอบที่มันไม่พูดว่าความเป็นไปไม่ได้ของมันไม่ใช่พูดเรื่องผู้ชายพูดเรื่อง ก็ดี เรื่องหนึ่งต่าง ที่หัวหน้ามันเคยพูดแล้วไงว่าแบบครูเทียนแม่งยังมีชีวิตยังมีอนาคตของเขามันไม่มีทางหรอกที่ชีวิตมึงจะต้องมาอยู่ที่นี่ซึ่งอันเนี้ยตั้งคำถามว่ามันก็จริงหรือเปล่าวะว่าคนที่มีโปรไฟล์อย่างเทียนมันจะทิ้งทุกอย่างมาอยู่ที่นี่หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย เธอไม่เคยดูโฆษณาบ้านดินเหรอ อะไรนะ ไม่เราว่าปัญหาหนึ่งคือพอมันถูกเปิดเผยสถานะตัวเองออกมาแล้วว่ามันมีโอกาสได้คุยกันว่าผมไม่มีความสุขเลยตอนที่เป็นคนรวยผมอยู่บ้านมีความสุขเลยผมออกมามันเลยไม่มีโอกาสได้คุยกันเปิดใจกันไงว่าฉันอยากอยู่ที่นี่เพราะฉันมีความสุขที่บ้านนู่นโว้ยอะไรเงี้ย แล้วพอถึงเวลาที่คอนฟ lict อันนั้นมันเลยปะทะกันไปปะทะกันมาโดยที่ยังไม่ได้คุยกัน ใช่ ก็เลยหงุดหงิด มันเลยหงุดหงิดอึดอัด แต่เราคิดว่ามันเป็นฟอร์มของผู้กำกับที่อยากจะลองเล่นแบบเนี้ยแบบต่อให้สูงที่สุดนะสูงไปเรื่อยๆสูงไปเรื่อยๆสูงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นี่เลยคิดว่ามันมีหลายๆครั้งแล้วที่คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยดูแล้วหงุดหงิดอะไรเงี้ย แต่ชอบใช่ไหม มันก็อย่างน้อยก็ส่งผลความรู้สึกอะไรบางอย่างคนดูนั่นแหละปะวะอะไร มากกว่าที่จะไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าไม่งั้นอ่ะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะเราก็เขียนทุกอย่างให้มันง่ายแล้วคลี่คลายไปเลยไง แต่ว่ามันจะรู้เลยฉันพูดความในใจทันทีแต่ว่าเมื่อมันได้พูดมันก็คงเป็นลีลาของการวางโครงสร้างอารมณ์ให้คนไม่ต้องแบบไอ้สัตว์พูดสิวะแต่มันถ้าพูดปุ๊บเรื่องไปต่อไม่ได้เพราะมันเฉลยความรู้สึกหมดแล้วอะไรเงี้ย คุณล่ะคุณก็อธิบายให้ฟังความ ไม่อธิบายไงดีว่าพี่มันหงุดหงิดทุกคนอธิบายความหงุดหงิดหมดแล้วแต่สิ่งที่ชอบที่สุดใน EP นี้คือกราฟการเล่าเรื่องโดยเฉพาะตอนขึ้นผาซึ่งเป็นเบรกต่อมาเรารู้สึกว่าตั้งแต่งานเลี้ยงไล่มาเรื่อยๆปุ๊บถึงจุดพีคสุดแล้ แล้ว วแต่ ก็ งานเลี้ยงมาเหมือนน้ำตาเตรียมมาอยู่ตรงแถวๆนี้เวลา มาพร้อมขม่าเลยค่ะขม่ามาปุ๊บน้ำตามาปั๊บเลยค่ะ คือกำลังรู้สึกว่าประเด็นอีกเรื่องนึงที่หนูชอบใน EP นี้คือเฮียเพิ่งจะเป็นคุณหนูอ่ะแล้วเราก็มองเขาเปลี่ยนไปเลยเดี๋ยวมองคาแรคเตอร์เทียนเปลี่ยนไปตัวเทียนก็เปลี่ยนไป ใช่ ดูมันมีความเป็นอื่นเกิดขึ้นเยอะมากใน EP นี้แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเขากำลังจะถูกขับออกจากสิ่งที่เขาอยู่แล้วเขาบอกว่ามันคือบ้านเขาเดี๋ยวต้องกลับแล้วนะเพราะว่าคุณโดนบังคับให้กลับนู่นนี่นั่นรู้สึกว่าเหมือนกำลังถอยออกมาอะไรเงี้ยพอพูดอย่างนั้นหนึ่งเลยแบบคิดว่า2อย่างที่รู้สึกว่าถ้าเห็นมากกว่านี้ใน EP ก่อนๆอาจจะคือ1ความเป็นคุณหนูความเป็นคุณหนูของเทียนเพราะอันเนี้ยเราถึงมาเห็นว่าความเอาแต่ใจความเฟียสความแบบไม่อันนี้ดีอ่ะความแบบอย่างเงี้ยเรื่องความแบบเกลียดจังแอนตี้โค้ช แล้วก็ หลายครั้งแล้วนะ แล้วก็การสอนเด็กตรงนั้นน่ะดีมากก็อยากให้มันสอน
อะไร เยอะ อันเนี้ยเยอะกับนี้ตอน หมา นั้ ย น ถึงมอนทาที่ มอนทา กูมาเป็น ตรงนั้นน่ะ ครูกูก็ ใช่ ช่างมัน ใช่ อะไรเงี้ ใช่ ย ใช่ ในทางกลับกันตอนที่แบบว่าใช้เด็กเป็นเครื่องมืออะ เรานิทานเรานิทาน ในทางกลับกันอะใช้เด็กเป็นเครื่องมือนะ เออ ไอฉากพวกนั้นน่ะมันก็คือในสถานการณ์นั้นน่ะมันจะส่งเมสเสจอะไรผ่านบริบทตรงนั้น ไอ้ ป เมตาฟอร์ไอ้เมตาฟอร์การเปรียบเทียบตรงนั้นน่ะกูต้องตั้งใจฟังมาก ใช่ กูถึงจะ ประมาณนึง ถึงจะแบบว่าเอามาเปรียบเทียบได้ นี่คุณโรงงานผลิตน้ำตา เกลียดการตั้งชื่อ ยังคง เดี๋ยวลองอธิบายเนี่ อธิบายรู้สึกอย่างไรพูดออกมา ถ้า EP นี้พุ่งกับแบบตั้งใจให้หงุดหงิดอ่ะก็ถือว่ามันทำความ ถูกต้อง มัน อ่า สำหรับมันนะเราไม่แฮปปี้นี่กูปวดหัวนี่กูนั่งปวดหัว คือจริงๆต้องบอกมันไม่ได้ตั้งใจให้หงุดหงิดเว้ยแต่มันเป็นแค่ลีลาในการอย่างที่บอกอ่ะคือถ้าเขียนให้ตัวละครพูดทุกอย่างที่รู้ไว้หมดซีนนั้นก็จะจบแบบ complete ไปเลยสำหรับเราในทุกๆซีนนี้ออกป่ะมันเป็นเรื่องของลีลาของการพาให้ตัวละครค่อยๆมาเจอกัน ต้องบอกว่าถ้านี่คือสูตรละครไทยแล้วช่วงใกล้ๆจะจบมันต้องมีเหตุการณ์ให้พลิก ง้องอนกันถ้าเป็นละครทั่วไปเนาะแบบง้องอนกันหรือแบบ แฟลชแบ็ค ฉันเพิ่งรู้ความจริงฉันจะไปง้อเขาอีกสักหนึ่งซึ่งอันเนี้ย EP ทำหน้าที่นั้นอยู่ ซึ่งด้วยโครงสร้างของ ด้วยโครงสร้างของเรื่อง โครงสร้างของนิยายแต่ต้นมันก็ค่อนข้างจะแบบดอกฟ้าหมาวัดอยู่แล้วอะ อื นะ ม จริงๆฉากที่มันเถียงกันหรือแบบไม่พูดกันอะไรเงี้ย แล้วพอถึงฉากที่มันควรจะต้องพูดอ่ะแม่งก็ดื้อด้วยกันทั้งคู่เลยอ่ะ คือฝั่งหนึงเปิดใจให้แล้ว อีกฝั่งหนึงก็เปิดแล้วแต่ก็แบบปิดอยู่ แล้วก็ผลักไปอีกอะไรเงี้ย แล้วมันแบบโอ้เขาพูดขนาดนั้นมันไม่ตอบไปตรงๆ กลายเป็นแบบ วะ ฉากที่ สุดท้ายเพราะว่าถ้าตรงนั้นตอบพี่หนุ่มก่อนว่าเพราะมุมหัวหน้ายังไงก็ตามแต่มันเลือกวิธีการที่จะทำให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการโดยการพูดเคี้ยๆใส่เทียนให้เทียนไปแค่นั้นเองเพราะว่า ไป ไม่ ซะ งั้น เพลงมา พูด ช้า เพราะมันก็จะบอกว่าพูดดีๆมันไม่มีทางอ่ะคนอย่างเทียนอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังไงก็จะให้ ก็จะเป็นอีกแบบ ตัวละครต้องเลือกวิธีที่มันดูงี่เง่าเพื่อให้คนดูได้รู้สึกไปตามว่าทำไมมึงไม่เลือกช้อยที่มันถูกต้องถ้ามันเลือกถูกต้องมันก็ง่ายไป ซึ่งเรา ห มี รือแม้กระทั่งบนผาปันดาวเองที่แบบว่าเปิดใจแล้วว่าแบบพูดสิว่าอยากให้ผมอยู่อะไรเงี้ย ก็ไม่พูด ให้แหวนไง ก็ยังยืนยัน ทำไมมันถึงทำไม่ได้ทำไมมันถึงนับไม่ได้ อะไรเหรอ มันนับมัน มัน ซ้ำๆ มึง ไป สามารถนับ เรื่อย ดาวพันดวงโดยที่ไม่ซ้ำเลยได้เหรอไม่ได้หรอ ไม่ได้มันต้องไม่ซ้ำไง เอาเหรอ ต้องไม่ อันนี้ ซ้ำสิ มันเป็น โจทย์คือไม่ซ้ำ แล้วมึงคือมึงความเข้าใจของกูคือ เดี๋ยวหัวใจจะวายอีกแล้วเดี๋ยวหัวใจจะวายอีกแล้วเดี๋ยวจะล้มอีกแล้วใช่ไหม เพราะว่ามึงไปรู้ว่าตอนเบื้องหลังมาว่าน้องในซีนนี้มันแบบมันน็อกไปเลยหรือเปล่า ไม่รู้นี่เอาซีนที่มันน็อกเหรอ ซีนนี้ เอามันมี2ซีนที่มันน็อกเหรอ ซีนนี้ เฮ้ยแต่ในหัวก็คือคิดถึงไอ้นี่เหมือนกัน เราก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยจะล้มไหมวะ ไม่ ซี แต่ นนี้แหละที่มันหนาวจัดแล้วอิโมชันอลมันต้องแบบเล่นเยอะมากอะไรเงี้ยนับแล้วก็ฟึบภาพตัด แต่เรานับดาวได้นะแบบว่าพันดวงเราสามารถแบ่งเป็นระบบอะ ไม่นับ คือหมายถึงว่าแบบนึกออกว่าซิ ไม่ สเต็ม นับได้เลยว่าอันนี้คือดาวหมีใหญ่นี่คือ ไม่แต่ก็ต้องมีกี่ดวงไงใช่ แต่ว่าในนิยามมันคือมันต้องนับให้ครบพันด้วยถ้ามันไม่โกงมันก็คือมันสับสนด้วยมึงดาวที่ใกล้กันขนาดเนี้ยมันรู้ได้ยังไงว่าดวงนี้นับแล้วดวงนี้กูยังไม่ได้นับ ก็ขยับไป อะไรเงี้ย ดวงอื่น ซึ่งก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่รู้สึกว่า EP นี้มันอึดอัดมากหมายถึงว่า แต่เราว่าดี อึดอัดด้วยอารมณ์ด้วยอึดอัดด้ เนี่ วย ย แต่ วิธี แต่ การ พอ เล่า แต่ เรื่ พอ อง มาพูดแบบฟูบะเรารู้สึกว่าไอ้การร้องไห้ที่เกิดขึ้นของเราอ่ะมันเกิดจากหลายอารมณ์มากเลยนะ ใช่ ทั้งซึ้งทั้งอึดอัดทั้งแบบทำไมมึงไม่พูดทำไมอย่างเงี้ยแบบแล้วแบบมันเลยกลายเป็นแบบเรามันทั้งกลัวแล้วมันเลยแบบเราแบบอิโมชั่นอลกับทุกแทบทุกซีนเลยกลายเป็นแบบอ้าว EP ที่แล้วที่บอกว่าจะร้องไห้เยอะก็ไม่เยอะเท่า EP นี้นะ แต่สูตรหนังโรแมนต์มันก็ต้องเล่นกัน ใช่ พูดไม่พูด ใช่ บอกไม่บอกถ้าเกิดบอกก็จบ ใช่ จบเลยตั้งแต่ EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าแบบ เหมือนฉากจบในบริเจตโจนที่บริเจตโจนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขารักเธอหรือเปล่าเพราะเขาหายไปจากเตียงเปล่าเขาแค่ไปซื้อเล่มๆมาให้มึงอะ เพื่อที่จะเอาอีก1ไคลแม็กซ์มา ใช่ ซึ่งอันนี้ EP 9ไงรู้สึกว่าอีกไคลแม็กซ์ก็คืออยู่ EP นั้นแน่นอน ซึ่งอย่าง มันมี 10.1เหรอ ก็มี อย่าง แหละ จริงๆอันที่กลายเป็นว่าฉากที่เราชอบที่สุดมันคือฉากสเปเชียลของ EP เนี้ย คือเรารู้สึกว่าอันนั้นมันทุกครั้งที่2อันนี้มันอยู่ด้วยกันแล้วมันหวานพอประมาณแล้วยิ่งพอมันมารู้ใจกันแล้วด้วยอ่ะการโกนหนวดการเอาแก้มเข้าไปมึงอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบละมุนมันเลยละมุนใจ เอามือแตะปากเราครับ คือครั้งนี้ก็เลยรู้สึกว่าไอ้ฉากนี้มันอยู่ถูกที่ถูกทาง จริงๆแล้วมาจุกตั้งแต่ที่โรงพยาบาลแล้วว่า ไม่แต่เมื่อกี้คือการแทนภาพจูบเปล่าแบบจับปาก แล้วพอดูแล้วก็แบบมันทำได้เพียงเท่านี้ เท่านี้ กันจริง เออ ๆสำหรับผู้นี้เนาะอะไรเงี้ย
อ้าวนี่ก็คือบอกแล้วว่าจะไม่มีฉาก ไม่รู้ สำหรับ ไม่ EP รู้ นี้ อ๋อสำหรับ คู่ EP นี้ ไม่รู้ เราทำได้แค่ทีละ แต่เราว่าแค่นี้ก็สำหรับเราว่าโอเคนะฟัง นี่คุณพูดบ้าง ไม่มึงถามกันว่า มัน นี่โอเค ไม่หร ทำไม EP ไม่ก็รู้สึกว่าตอนนี้ EP นี้ไม่รู้จะพูดอะไรหมายถึงว่าไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมันแบบ อันหนึงที่รู้สึกคือดาวตอบไม่ถูกว่าจะจบยังไงเดาได้ลางๆแหละแต่ว่าไม่เห็นวิธีการเหมือนกัน เพราะว่าตัวอย่างมันก็ไม่เล่าเยอะถูกไหม ตัวอย่างไม่เล่าอะไรเลย มันก็เล่าว่าจบก็ตัดไปอะไรเงี้ย เอางี้ดีกว่าแจกโจทย์ให้ดีกว่า ดาวตอนจบกันค่ะเริ่ม หนูขอเริ่มก่อน ดาวตอนจบในหัวที่แล่นเข้ามาเร็วมากคือเทียนกับกรุงเทพ แล้วก็ไปบังเอิญเจอภูผาที่กรุงเทพ ภูผาไปหาอะไรอย่างงี้ ยามมันเป็นหัวเนาะ ยามลมพวนลองจินตนาการดู 3 วิ 3 วิ วันนี้ดอกยากมากเลย งั้นหนูงั้นหนู เอาเยี่ยๆเลยก็ขับรถไปถึงกลางทางแล้วก็วนรถกลับมาเจอกันเยี่ยเลย อะไรเรื่องอะไรแบบนี้ กลับ ไม่รู้ ไม่ยอมกลับแล้วเปลี่ยนใจลงกลางทาง น้องว่าแค่กลับกรุงเทพไปเพื่อไปเคลียร์ everything ทุกสิ่งอย่างแล้วก็กลับมาเพราะเรารู้สึกเลยว่าเมื่อเรื่องมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่ผาบันดาวมันก็ควรจบที่ผาบันดาว ดี กูว่ามันต้องกลับไปที่กูว่ามันต้องกลับไปที่ผาปันดาวแหละแต่ว่ากูอะไปได้ไปแอบดูตอนถ่ายก็ตอนจบตอนไม่ใช่แต่มันไม่ใช่ฉากตอนจบเว้ยแต่รู้ว่ามันมีฉากนี้อยู่จะได้ไปฉันไป มึงหมด ใช่ หมดสิทธิ์ หมดเยี่ยมกากบาท ที่เราไปเจอกันอะไร บอกว่า พี่เฟรมวิชาการไว้หลังสุดอีดอกอันนี้ต้องคิดนาน ไม่คิดก็กูนึกไม่ออกด้วยแต่ว่ากูว่าก็มันก็ต้องจบที่ผาบันดาวนั่นแหละแล้วก็จบดีแค่นั้นแหละแต่ว่ามันจะเลี้ยวรถหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ไง ก็คงมีแวะเลี้ยวบ้างนิดหน่อย จอดไฟแดง พี่โน้ต ไม่แน่ก็อาจจะมาจากกรุงเทพก็ได้นะ แต่ว่ามาเคลียร์กับที่บ้านแล้วแบบผมขอตัวลูกชายไปอยู่บนผา สู่ขอ ไม่ฉันคิดแบบนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ อ๋อ ปมสุดท้ายของ EP แรกที่เขาบังเอิญเจอกันมันยังไม่ตอบคำถามต้องตอบ EP นี้แล้วไม่งั้นก็คือไปตอบ EP 11ไม่ได้ไม่ ว่าเขา มี ไปทำไม ไม่นี่เราว่าก็คงตอบ EP 10แต่แบบมันไม่ได้เป็นเอาไว้จบอ่ะ เราว่าเป็นแค่ระหว่างทาง ตรงกลาง ใช่ ไปโชว์ชีเลยไหม เดี๋ยว มีใครอยากพูด ประมาณนี้ เรา ใช่เพราะคนนี้ยังไม่ได้พูดทั้ง เอาเหรอข้ามไป ไม่แต่จริงๆก็พูดไปนั่นแหละพูดไปแล้วไอ้เรื่องที่เราไม่ชอบว่าฉาก ใช่ ไม่ค่อยซื้อฉากพ่อลูกคุยกันใช่ไหม นั่นคือชี้ถูกว่า แต่ก็เป็นชี้ไปแต่ว่า เขาพูด เดี๋ยวกูมาใส่ชิ้นตอนต้น ชิ้นน้อยยังชิ้นน้อย แต่ว่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเราคิดว่านี่คือจุดสูงสุดของมิกในเรื่องการแสดงเว้ย EP เนี้ยเราคิดว่ามิกเป็นตัวละครไปแล้วก็ เชื่อแล้วว่าเขา เล็กๆน้อยๆทุกสิ่งทุกอย่างลมหายใจตาน้ำในตา everything เนอะตอนที่ร้องไห้ทางสั่น ทุกอย่างหมายถึงว่าแบบทุกสิ่งทุกอย่างแบบแค่หันมองหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครณเวลานั้นณซีนนั้นๆได้อย่างแบบโคตรดี เรื่องหนึ่งคือ EP เนี้ยเราเห็นโมโนโลกเยอะมากเนาะตัวละครเราพูดคนเดียวพูดยาวๆคนเดียวเรื่องของมิกเกือบทั้งหมดด้วยแล้วมิกก็ทำได้ดีมากๆด้วยในการแบบมันไม่ใช่แค่ท่องบทอ่ะมันคือสิ่งที่ตัวละครรู้สึกแล้วก็สื่อสารกับอีกคนนึงหรือต่อให้แบบสื่อสารกับทอฝันสื่อสารกับใครก็ไม่รู้แต่แบบมันโคตรดีเลยอ่ะ บางทีแค่มันนิดนึงแล้วรู้ว่าเขาอึดอัดหรือเขาแบบสะเทือนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยมันโคตรมหัศจรรย์เลยอ่ะแล้วมันน่าชื่นชมมากๆอ่ะคือ EP นี้คือชัดเจนไปหมดเลยเนี่ย พี่อ๊อฟถ่ายเรียงกันป่ะ ถ่ายไม่เรียน กองพลังเราแอบชมนิดนึง เข้ามาค่ะ เป็นคนชอบตกขอบเหรอ เราชมนิดนึงตรงที่ว่ามันจะมีซีนหนึ่งที่แบบซูมหน้าแล้วเห็นน้ำมูกมิกใช่ปะแล้วรู้สึกว่าจังหวะการแบบตัดเช็ดน้ำมูกตอนไหนอะเรายังแบบไอ้เหี้ยมันเหมือน ไม่ก คิด วน มันแล้ว ให้มันไม่กวนกับ ให้มันไม่ได้ดูประหลาด เป็นแบบนักแสดงโปรเฟชชั่นอลที่เวลา จริงคือ เรารู้สึกว่าไอการแสดง เล็กๆน้อยๆ เราเคยได้ยินจากนักแสดงรุ่นใหญ่ มันยังแบบ ที่เขาบอกว่าเวลาเขาเล่นในฉากที่รถเยอะๆรุ่นเนี่ยเขานอกจากจำบทตัวเองแล้วเขายังต้องฟังแอมเบียนช่วยว่าเขาจะพูดได้หรือเปล่าเพราะไม่งั้นมันก็จะพังหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วว่าเนี้ยเขาเป็นแบบ talent actor อะ แต่ฉันว่าสำหรับฉันนะ MVP ของ EP นี้ฉันให้ขมา เพราะว่าอันนั้นน่ะฉันรู้สึกว่าเป็นเมสเซจที่ดีแล้วก็พี่ถนอมเล่นได้แบบคือดีมากอ่ะ มี2 จุด มี2 อันที่เรื่องให้อภัยตัวเองกับ เลิกให้พระใช่ทั้ง เด็กบ๊ายบาย ทั้ง2เมสเซจเลยทั้งให้พระตัวเองแล้วตอนเด็กบ๊ายบายที่บอกว่าอันนี้เมสเซจนี้มันจริงแล้วพอนึกภาพตามอันนั้นน่ะกูร้องอันนั้นน่ะกูจะเทือนใจอันนั้น จริง ใช่เพราะเราอะรู้สึกนึกภาพตามแล้วเราก็รู้สึกว่า มันคือจริง มันเรื่องจริง เด็ก ของ ต้องเจอแบบ มัน นั้น เด็กต้องเจอแบบนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อย ไป ๆ เลย นึกออกปะแล้วคือเรายังไม่เคยประสบการณ์อย่างเงี้ยเราแค่นึกถึงง่ายๆอย่างตอนเยี่ยมบ้านพักคนชราที่บ้านพักคนชราพอเราบอกว่าเดี๋ยว
คือเราทำตามหน้าที่เราเดี๋ยวว่ากลับมาเยี่ยมเคยมีคนแก่พูดกับเราว่าแบบว่าเขาบอกเขาไม่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบกูไม่น่าไปพูดอย่างนั้นเลยอ่ะนึกออกปะแล้วมันก็เลยรู้สึกว่ามันจริงการที่คนเราแม่งจะต้องแบบเนี่ยเป็นวังวนทุก3 อั เดือน นนั้นน่ะคือการรีเสิร์ชมาจากครูดอยที่เขาไปจริงๆคือเขาบอกว่าวันที่เขามาต้องลาอะไรเงี้ยก็จะแบบมีเด็กๆวิ่งเข้ามา ใช่มันผูกพัน มันผูกพันไปแล้วเพราะอะไรเพราะว่า ไปทำ เขามีช่วงเวลาสั้นมากที่เขาต้องไปดูแลเด็กเพราะฉะนั้นน่ะเขาจะดูแลเต็มที่มากเขาจะรักมากเขาจะให้ขนมเล่นเกมทุกอย่างแล้วมันก็เกิดกระบวนการที่เด็กได้สิ่งที่ดีที่สุดได้อิโมชันแนลที่ผูกพันที่สุดแต่อีก2 วันกลับอ่ะคือทุกครั้งมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบได้อินสปายความรู้สึกมาเขียน ประสบการณ์ใกล้เคียงพี่โจคำพูดประมาณนี้พอดูฉากเมื่อกี้ก็เลยแบบบายขอลา ร้องไห้ร้องไห้จริง บาย พี่ถนอมเล่นดีด้วยแหละ ใช่ตรงนี้ เขาพูดเงียบๆค่อยๆเล่าค่อยๆใช้เวลาเทคไทม์ทั้ง2 พาร์ทเลยนะแล้ว ใช่ แล้วในขณะที่มีการตัวละครพี่ขนอมก็กลายเป็นคามาไปแล้วจริงๆเหมือนกัน จริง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  แล้วกราฟตอนที่เขาพูดหน้าโรงเรียนดีมากพี่มันค่อยๆเล่าแล้วพอเสียงเขาเริ่มสั่นหนูก็แบบ ยังคงยืนยันจนถึง EP นี้ว่าไม่มีตัวละครที่น่ารำคาญเลยใช่ อ้าวย ก หัวหน้าไง ยกเป็นความงี่เง่าของ มึง หัวหน้า รำคาญหัวหน้าไง ก็ความงี่เง่าของหัวหน้า รำคาญ บางทีแต่นั้นเข้าใจความเป็นพระเอกอะเนอะ จริง แต่ว่าไม่มีตัวละครรายรอบที่แบบรู้ ห สึ ม ก อ ว่าแบบ ก็ดีนะ EP เนี้ย ไอ้ หมอนี่ดีตั้งแต่ EP แรกเลยค่ะ หมอคือ ตัวร้องเพลง บทเขียนมาเพื่อเขาจริง มีขายที่จีน ไม่เราวันนี้เราได้คำศัพท์ใหม่ที่ใครพูดพี่หนุ่มหรือพี่โจวะบอกว่าหมออ่ะคือพจนานุกรม จริง ก็ หมอ ใช่ คือแปลทุกอย่าง คือแปล ทุกอย่างที่อีสองคนที่ทะเลาะกันคุณแปลภาษาหนึ่ง เออ ไม่มีหมอนี่คือซีรีส์เรื่องนี้มีอีก 4,000 ตอน ใช่ เถียงก็ไปจะไม่จบ ต้องให้หมอมาอธิบายพูดไปใช่ไหม อ่ะมาเข้าช่วงชี้ให้พี่แจ็คชี้ให้พี่แจ็คชี้กันเลย เข้า ชี้ ฝั กัน นเลย เข้าฝัน ชี้พูด นี่ยังปวดหัวอยู่หรอมันร้องแล้วมันบีบสมอง มันไม่หยุดนะมันเหมือนแบบเพราะอะไรวะเพราะมันอินเพราะมันเศร้า เพราะมันรู้สึก ชะตากรรมตัวละครเลย ที่ร้องหนักๆมากคือตรง คือ นี้ คือชอบจิตแพทย์ เราตั้งแต่เริ่มไล่คือชอบ ขมา มูตั้งแต่ขมาแล้วพอไล่ขึ้นไปผาบันดาวแล้วทุกอย่างเลย และไม่เราเดาว่าแจ็คผูกพันกับความเป็นทอฝันแล้วมันเห็นภาพของ มันเห็นภาพของสิ่งที่ชะตากรรมของทอฝันที่วันนี้มันแทบจะคอมพลีทแล้วว่าสิ่งที่เขาอยากทำตอนมีชีวิตอยู่ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไปกับความ แล้วแล้วเอาจริงอะเราอันนี้ข้อเนี้ยเยอะพอสมควรเพราะว่าเรารู้สึกสงสารทอฝันมากอีกนะว่ามึงมันไม่ได้ลาใครเลยนะแบบนี้นะมันคือคนเดียวที่ไม่ได้ลาคนที่ สวยกับเราพี่เสียดาย คือมันไม่ได้ลาใครแบบนี้แล้วมันก็มีความรู้สึกที่ดีกับโอเคทั้งคนในหมู่บ้าน เขาไม่ใช่คนเลวร้ายเลย หรือแม้กระทั่งหัวหน้าเองมันก็รู้สึกดีมันรักเขาข้างเดียวอย่างเต็มหัวใจ มันคิดแค่ว่าเดี๋ยวถึงเวลาสิ้นปีมันจะมาอีกรอบนึงแต่สุดท้ายมันไม่ได้มาเลยแล้วเราว่าเราอาจจะเป็นคนเซนซิทีฟกับการจากลาด้วยแหละเราไม่ชอบการจากลาเลยเราแค่เข้ามาพูดว่าแบบไม่ชอบกันบ๊ายบายแบบนั่นเราก็เริ่มรู้สึกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเมื่อกี้ดูตัวอย่างตอนต่อไปละตอนที่ลากัน เมื่อกี้ขนลุกตอน แต่เราก็อย่างนี้ ต่อ เล ไป ยเดี๋ยวนะขอนิดนึงเดี๋ยวลืมคือเราว่าจริงๆอันเนี้ยมันช่วยให้แล้วก็คือมันก็คือฉากตอนแรกๆที่ทอฝันมาบอกว่าเราฝากใช่ไหมเสร็จแล้วพอ EP เนี้ยตอนที่2คนนั้นมันไปจับมือกันอยู่บนผาบันดาวเพลงที่ขึ้นน่ะมันคือเสียงของทอฝั มันดันมาเป็นเสียงความฝันอีก แล้วแต่เพลงมันคือเพลงเศร้ามากนะเธอเราบอกว่าคนแต่ว่ามันก็คือนี่ก็คือที่สุดแล้ว ใครปมของความฝันมาแล้ว ปิดเส้นทอฝันไปแล้วว่า ปิดอย่างสมบูรณ์แล้วนะ นี่คือเรื่องของคน3 คนไง คือบอกว่าอะไร EP ที่เราที่บอกว่าไม่อินกับความรักของ2 คนนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามิชชั่นทอฝันมันหนักหนาเหลือเกินพอมาถึงจุดเฉลยทั้งหมดแล้วแบบขึ้นไปบนผาปันดาวบาแล้วแบบเย็ดเคมันแบบพี่ออฟ สิ่งที่ทอฝันต้องการก็ขมวดลงมา แล้วมันแบบมันโอเคจบ ยังไม่จบนะจ๊ะ EP หน้า EP หน้าไม่เห็นกูนะคะ ไม่อยากดูแล้วถอดลำคาญ ชี้อะไรต่ออีดอกหนวด มาซี ซันตาคลอส พูดคำเดียวเลยนะถ้ารอบหน้าเนี่ยไม่มีเนี่ยมันเล็มของกูไปได้ อันเนี้ยเยอะมาก อันนี้ให้ใช้ได้เลยฟรีๆ เขาคิด มันทำให้เราบอกตั้งแต่ตอนเห็นมันเน็กเบรกแล้วว่ามันดิสแท็กอ่ะ ใช่ตอน next break มันทำให้ทุกคนขำกันนึกออกปะ คือมันขำในแง่ว่าแบบ
อ๋ออีดอกละคร ใช่ คือแบบไม่ดูแลตัวเองก็เลยปล่อยหนวดเขาลกคึ้มแล้วขำอะไร ก็หนวดแบบหนวดอ่ะ หนวดแบบ ทัดดาวบุษยา หนวดคุณฮาริสอ่ะหนวดคุณฮาริส ทรงว่านะหนวดแบบ ถ้ากูชี้ความเป็นทรงของมันว่า จริงเอาเหรอ กูก็ลืมไปว่า เกินไป มันต้องไม่ มันไม่ เละ เปิดมัน ไม่ ควรจะคลืม ไม่ได้ แบบเนี้ย ไม่เป็นระเบียบ วาดรูปทรงให้แบบเอาให้มันดูอย่างไรมันดู ไม่ มันหล่อด้วยให้ เขา มั อาน จ อ จะ ยู่ ก ใน รูมิ่งมาแล้วไง ให้มันอยู่ในหนวดที่มันยังดูหล่อด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ตอนถ่ายก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยพอมาดูแหมขอบเขิบไม่ต้องให้เทียนโกนก็ได้ จริงก็ปล่อยไว้อย่าง เก็บไว้อย่างนี้แหละ เท่ดี อ่ะแต่ก็สามารถที่จะหักล้างกันได้ตอนที่เป็นตอนโกนเป็นโกนหนวดไง นี่เราว่าอาจจะเพราะเราดู SD ด้วยปะ ไม่เกี่ยว มันก็เลย ไม่เกี่ยว ก็ชี้อยู่ดีที่อยู่ดีเชื่อดีด้วย เรามีไม่ได้ชี้แต่มีคำถาม เราไม่แน่ใจว่าคนเป็นแฟนกันจับหัวเหรอ อ๋อจับ เนี่ยเหรอตอนรูป ไอตอนรูปตอนที่เขานอนอยู่ จับ ตอนนี้ก็จับหัวจับหัว แล้วจริงเป็นว่าเป็นความโรแมนติกมากๆกับการจับหัว เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวกูเรียกพี่ทอมมาถาม จับ ไม่เราแค่ถาม จับ ไม่ได้ถามไม่ได้แบบแค่คำถาม น่ารัก ดีแต่เราแค่แบบ ที่จับปกที่ชอบมาก เอาจริงจับหัวมันเป็นฟีลลิ่งของความห่วงใยอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ มันเมตตาและอาทร ไม่เคยจับ ด้วย หัวเลยอะ เป็นดู แบบหรือบางทีแบบแค่แบบว่าแบบเหมือนมีคนมาจับแล้วก็แบบมาจับผมเลี้ยงผมให้อย่างเงี้ยเนาะมันก็แบบแฮปปี้ มึงอย่าเพิ่งขำอะไรขำตัวเองทำไมอ่ะ อะไรเรื่องอะไร อยู่ดีขำตัวเองเรื่องจัดผมไม่มึงมีเยอะขึ้นแล้วมึงเสียใจ เราชี้เรื่องเดิมที่เราเหมือนรู้สึกว่าไอตอนที่มันรู้เรื่องอะมันต้องขยี้ไปกว่านี้แค่นั้นแหละ แล้วก็เราคล้ายๆกับพี่เฟรมตอนพ่อกับเทียนคุยกัน ตรงนั้นเรารู้สึกว่าเหมือนเราตามไม่ทัน ใช่แล้วเราก็เลยไม่แน่ใจว่าเราจะได้อะไรจากตรงนั้น หรือเราควรจะรู้สึกอะไรกับใคร ใช่ เราแค่รู้สึกว่าบ้านเป็นบ้านแห่งความซับซ้อน แล้วพอเราได้คำตอบจากเทียนว่า ผมแค่อยากลองทำอะไรที่ผมไม่เคยทำอ่ะเราแค่รู้สึกว่า มันไม่ซื้อใช่ไหม มันกลายเป็นว่า จริง มันยิ่งกลายเป็นว่าทำให้เรามองเทียนไม่ดีอ่ะเราการมองเทียนไม่ดีอ่ะคือถ้าเทียนมีคำตอบที่รู้สึกว่า ผมอยากทำเพื่อคนอื่น หรืออะไรอย่างนั้นไปเลยยิ่งกว่า เข้าใจแล้วตอนนี้คือแมสเสจอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่คุยกันว่าแมสเสจในซีนนั้นมันดันต้องเก็บทุกองค์ประกอบที่ดันเปิดมาทั้งหมดไงแม่งก็เลยต้องไปไล่1 2ท้ายที่สุดจริงๆใจความสำคัญมันก็คือว่าพ่อกูเนี่ยขึ้นมาพ่อทอฝันนะอะไรอย่างเงี้ยมันดันมาอยู่แมสเสจที่ท้ายสุดอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจ มันอยู่ที่การเรียนลำดับใช่ ไม่ชี้เลย มันยาวแล้วมันหลายชั้นน่ะยาวกว่าจะมาถึงบอกอ้าวรู้เรื่องพอกันแล้วหรอมันก็เลยเปิดไปก่อนแล้วว่าผมมาเล่นสนุก มันเลยเป็นสิ่งอีกอันนึงที่เรียนรู้เหมือนกันเว้ยเพราะว่าสมมตินั้นในซีนนั้นสมมติว่าเราไม่พูดเรื่องแบบแม่มาเราจะเข้าพอยต์เลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเวลาที่เราเขียนเราก็จะคิดว่าแล้วคนดูไม่ถามหรอว่าแม่ไม่มาหรอแล้วมันไม่ถามหรอว่าเรื่องนี้ออกจากบ้านทำไมมันแบบเหมือนแบบตอนเขียนแล้วก็จะแบบกลัวจะแบบว่าอ้าวทำไมเขาถึงไม่นี้ก็เลยต้องไล่พูดให้ครบอะไรเงี้ยก็เรียนรู้เพื่อจะเอาไปรู้ว่ามันอาจจะเก็ตพอยต์ ก่อนจะเป็นเพื่อน ได้เนาะอาจจะเป็นเพื่อนน้ำหนักที่มากขึ้นมั้งที่อันนี้หนูอาจจะคิดแทนที่รู้สึกว่าตลอดระยะเวลาทั้งหมดพ่อมึงโผล่มาเมื่อปลายปีแล้วเองนะมันเลยต้องมาพยายามให้มันแบบมาอยู่ในตรงนี้ให้หมดอ่ะเพื่อแบบให้ครบถ้วนที่สุดอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละด้วยความแบบต้องดูจริง แต่มันก็สอดคล้องกับที่เราคิดเหมือนกันนะว่าแบบตั้งแต่แรกว่าแบบว่า EP นี้มันเป็น EP ที่เต็มไปด้วยดาวหลอกมากๆจนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีซีนทิ้งเอาไว้ให้เราสังเคราะห์บทพูดที่ผ่านมาไม่มีให้รอให้คนตกใช่เหมือนแบบเหมือนเราเก็บข้อมูลจากการสนทนาของคู่นี้แล้วมันก็มีคู่ใหม่มาเรื่อยๆแบบมึงต้องไปคุยกับคนนี้ใช่มันเลยค่อนข้างโหดนิดนึงสำหรับเราที่แบบกูต้องคอนเซนเทรตมากๆกูแบบวอล์กแวกไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบกลายเป็นว่าทุกประโยคต้องฟังให้ชัดให้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยในทางบทมันคือแม่งมันยากมากมันขาดจังหวะผ่อนเว้ยขาดซีนผ่อนแต่เราว่าบทตอนนี้เขียนยากมากนะยากเข้าใจเลยว่าบทอะไรสนุกมากเลย ผ่อนเลยค่ะนี่มันชั่วโมงกว่าแล้วจริงผ่อนไปอีกก็อีก2 ชั่วโมงจริงแอบอยากถามอันนี้ทำไมถึงเป็น10 ตอนพี่เอาทำไมไม่ขยายเป็น12หรือ15จริงๆตั้งแต่วางแรกมาก็ไม่ได้มีฟิกว่าเท่าไหร่แค่รู้ว่าพอวางมาแล้วอุ๊ยอันเนี้ยครบองค์ที่อยากเล่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็ควรเป็นเลขคู่ว่าบางทีไปออนแบบ2 วันหรืออะไรเผื่อไว้มีความรู้เฉยๆต้องยอมรับว่าตลอดระยะเวลา9 EP ที่ผ่านมา
EP เนี้ยไม่ชอบที่สุด อืม ไม่ชอบด้วยความdialogue เยอะอึดอัดหน้าหงุดหงิดงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนหนูกับรู้สึกว่าที่พูดแบบเนี้ยเพราะว่าเหมือนมันพลิกฟิลจากแบบตอนที่ผ่านมาทั้งหมดเลยอะแล้วก็ประวัติเพื่อจะไปสู่จุดปลายทางแล้วมันเปลี่ยนไปมากเลยพี่ EP เนี้ย ถ้าเทียบอารมณ์ตั้งแต่1มาถึง9น่าจะเป็น EP ที่เราชอบน้อยสุดแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะแต่มันแค่แบบ เพ ว่า ราะว่าทุก EP มันมีหน้าที่ของมัน มันมีหน้าที่ของ ใช่ใช่ เพียงแต่กูถูกเลี้ยงมาด้วยความแบบ แต่ความสุขมีความสุข แต่เข้าใจแหละเพราะมันเป็น10 ตอนสมมติว่าพี่10 ตอนแล้วส่วนบทมาวางมาถึง 9 แล้วรู้สึกว่าต้องพลิกตอนนี้แล้วอ่ะให้เข้มข้นที่สุดเพื่อ10มันจะต้องแบบสว่าง ก็เหมือนที่ ไม่ กู รู้เดา พูดไงมึง TMMTV อ่ะตอนก่อนจบมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่มันเข้าใจได้นะหมายถึงว่าแทบทุกซีรีส์แหละเราว่า ทุกซีรีส์ มันคือหน้าที่ของ ตอนก่อนจบ EP ก่อนจบอ่ะมันต้องทำอย่างเงี้ย ตอนนี้มันมีหน้าที่ของมัน ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่ากูจะรอดูอะไรตอนจบล่ะ ใช่ ก็ถ่ายไปแล้วนี่ไม่ต้องดู ก็เหมือนอะไรวะซีรีส์หลายๆเรื่องพี่ซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยตอนก่อนจบแม่งพีคมาก เหมือนกัน ซึ่งนี่ก็พีคเหมือน มั กัน น ก็เนาะ เป็นหน้าที่ของมัน ผูกไป คำถามเดียวตอนจบกูจะร้องไห้อีกไหม แล้วให้กูยิ้มมา สำหรับใครที่ต้องการ ไม่รู้ ใครที่ต้องการส่งฟู้ดซัพพอร์ตที่พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ไม่ต้องส่งฟู้ดนะคะ ส่งเป็นทิชชู่ผ้าเช็ดหน้า กูไม่อยากให้ส่งฟู้ดเพราะว่าเผื่อเขาวางยาพิษขึ้นมาอย่างเงี้ย เอาเหรอ ส่งเป็นเทอราพีซัพพอร์ต ไว้เอาล้อใต้ขาก่อนแล้วก็กิน ก็อยากให้พุ่งกลับกินคนเดียวพวกเรากินแทน ล้อใต้ขาก่อนแล้วก็กิน อ่ะมีใครยังอยากเก็บเกี่ยวอะไร ไม่ ไหม อยากให้เก็บเกี่ยวอะไรอีกไหม ก็ต่อให้เป็น EP ที่ชอบน้อยที่สุดแต่ว่าก็มีฉากที่ แต่ที่เรา น่าจดจำนะ น่าจดจ เฮ้ยอันอีกสักหน่อยก็แบบมีเบสซีนเพราะนี่มีเบสซีนสำหรับใน EP ไหนเล่าสิ เดี๋ยวกันนะตอนนึงอีบอกลืมไปเรื่องหนึ่งพี่ ตอนที่เรารีแอคชั่นเมื่อกี้ใครฟังไม่ชัดซีนที่น้องตอกไข่เราให้ฟังหน่อยอันนี้ตลกอ่ะชอบ ก็คือตอนมอนถามว่าเทียมไม่สนใจแล้วใช่ไหมก็แบบจะตั้งใจสอน จะตั้งใจสอนเด็กๆทุกคนข้อนึงอยากเป็นเชฟได้ครับใส่หมวกเชฟข้อนึงมาทำไข่ตุ๋นได้ครับครูป๊อกแป๊บใช้มือเดียวในการตอกไข่อย่าง มาสเตอร์ เซี เช ย ฟ น จูเนียร์หนึ่ง เพราะว่าน้องอาชิเป็นมาสเตอร์เชฟก็เลยแบบไม่ได้จริงชื่อน้องอาชิป่ะเขานึงเฮ้ยไม่ได้มึงต้องไม่ควรทำเป็นในขณะที่เทียนสอนก็เงอะเงื่อนมากป๊อกแคล ป๊อกแท็กปุ๊บ ตลกมากนี่ตลกดีตลกดี เด็กๆน่ารักหมดเลย อ่ะ นะ เบสซีนค่ะ ซีนของท่านผู้กำกับค่ะ ก็คือตอนที่ชื่อขึ้นครับ เพราะว่าไม่ใช่ ไม่กงรู้ เบสซีนเราเหรอเบสซีนเราชอบซีนโกนหนวดที่สุด เห็นไหมเหมือนกัน มัน กินกลนวด มันเชื่อไปกับสิ่งที่มันเล่นน่ะแล้วมันก็ตอนถ่ายเสร็จตอนนั้นประมาณตี 3ถ่ายซีนนี้ซีนสุดท้ายจริง ๆ แล้วซีนเนี้ยต้องเกิดที่กองไฟข้างนอกที่นั่งคุยกันเลยแต่ว่ามันหนาวแบบประมาณ 9-8 แล้วเดี๋ยวมันจะหนาวขึ้นเรื่อยๆก็คือนักแสดงควบคุมร่างกายไม่ได้ละก็ตัดสินใจย้ายมาข้างในแล้วรู้สึกว่าคิดถูกมากที่น้องได้มีคอนเซนเทรตกับสิ่งตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นการแสดงที่ดีมากๆ ใช่จริงๆ ทั้งสองคนทั้งทั้งมิก พอเล่นเสร็จ ธรรมชาติ แล้วก็ มาก บอกเลยว่านี่คือเบสซีนสำหรับเราแน่นอนสำหรับในตอนที่ออน EP นี้เพราะว่าไม่มีคอมเมนต์อะไรทางการแสดงเลย เราปล่อยให้น้องได้รู้สึกไปเองแค่ซ้อมกันแล้วก็ถ่ายเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบดีอ่ะ แต่จังหวะโกนหนวดผม จังหวะโกนหนวดมันเสีย เราว่าที่มันเสียวเพราะมันมีเสียง ใช่ แล้วมันมี ก็ เสียง เขา จริง ต้องการทำให้มันน่ากลัวเพราะเขาต้องการให้หัวหน้าเจ็บบ้าง ใช่ เขาพูดเอง เขาพูดเอง เจ็บบ้าง แต่มันเสียวไง มันเสียว เบสซีนของพี่ๆคนอื่น ซีนเราชอบตอนที่เทียนมาเฝ้าหัวห ต น้า อนแรก ที่ ซี โรงพยา แร บาล ก เหมือนกันเหมือนกันเลย ก็ให้มิกแหละ แล้วก็พอเหมือนเราจะโฟกัสว่าเฮ้ยหัวหน้าตื่นนี่มัน ตื่นหรือหลับ มันตื่นหรือหลับหรือฝันอยู่มันแบบเปลือกตามันกระตุก ร้องไห้ด้วยนี่ แล้วน้องน้ำตาไหลด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอจมูกบานเรารู้ว่าเฮ้ยแล้วพอมาเฉลยว่าเขาตื่นอยู่จริงๆเงี้ยมันก็ยิ่งแบบซัพพอร์ตกับไม่ใช่ซีนผ่าตัดอันนี้คือซีนที่โรงพยาบาลซีนโมโนล็อกมิกใช่ป่ะ มิก แสดงว่าของเบต้าคืออีกซีนหนึ่ง เราให้มันบอกมิกเพราะว่า ถ้างั้นขยายซีนนั้นน่ะคือซีนปิดกล้อง มันก็เลยเต็มไปด้วยความรู้สึกต่างๆเพราะว่ามันก็เหมือนภูเทียนก็พูดแทนความรู้สึกของมันทั้งหมดจริงๆว่าแบบตลอดเวลาที่มันฝ่าฟันกันมามันรู้นะว่ามึงเป็นเบสพาร์ทเนอร์ต่อกันที่ดีขนาดไหนในการแสดงอะไรอย่างเงี้ยพอเราอย่างนี้จะร้องไห้ แล้วได้อะหรอกก็ดีเนาะแบบความเป็นธรรมชาติความหยุดแล้วเราเล่นพอตื่นได้แล้วอะไรเงี้ยตื่นแล้ว ชอบจังหวะไอ้นี่ของ EP นี้จังหวะตอนขึ้นไตเติ้ลตอนที่ใน โรงพยาบาลแล้วนอน ในห้องพยาบาลเนี่ยนอนอะ
มันสวยแล้วฉากนั้นน่ะดีตอนที่ ซึ่ง แบ ก็ บ เป็นซีนที่ ใช่ซีนที่แบบเอาหน้าเข้าไปใกล้อ่ะ ใช่ใช่ รู้สึกว่า เราชอบการแบบไปนอนใกล้ๆแล้วแบบมันคือแบบโอ้โห ดีที่สุดแล้วก็ทำได้ ใช่ นะอยู่เป็นเพื่อนเขา มันสวยงามเนาะมันสวยงาม แต่ฉันก็คือเป็นคนหลุดจากสโคปอะไรอย่างนี้บ่อยๆ แล้วก็จะคนพบว่าตอนที่หมอเอาเสื้อมาคลุมให้กูจิ้นไปแล้วกูคิดไปแล้ ถ้าว สาววายก็เป็นอย่างนี้แหละ จริงเหรอนี่ไม่สาววายแล้วเหรอ เออ ไม่สาวแล้วเหรอเบสซิ่งของหนูซีนสำคัญที่สุดละกันชอบซีนตอนขึ้นไปนับดาว ก่อนหน้าที่จะเริ่มนับที่แบบลำพึงลำพันแล้วบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาจะมาทำให้อันนั้นดีมากจริงแล้วพอมิกเริ่มค่อยๆไต่กราฟตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนับแม่งไม่ได้นู่นนี่นั่นแล้วแบบเฮ้ยมันดีอ่ะหมายถึงว่าเราเห็นตัวละครที่มันมาถึงจุดจบของมันจุดจบในบิชชั่นของมันอ่ะแล้วมันมาได้แบบเข้มข้นจริงดีน้องมันมหัศจรรย์เหมือนกันเนาะ เอาใจช่วยมาโดยตลอดนะ เอาใจช่วยมาโดย ม ต หั ล ศ อด จรรย์ทางการแสดงมันเหมือนกันเนาะ พี่แจ๊คค่ะ เวทีของเราขอใช้คำว่าเป็นก้อนมาก็คือก้อนตั้งแต่ที่เข้ามาพูด ที่ใหม่ นั่นแหละแล้วไล่มาจนมาถึงตอนถึงตอนนับบนดาวเลย คือเราว่าทั้งก้อนทั้งพวงนั้นมันทำให้เราร้องไห้ได้หนักมากแล้วก็โอเคเมื่อกี้ที่หลายคนบอกแหละว่าไม่ค่อยชอบ EP เนี้ยแต่สำหรับเราชอบมากแอบชอบมากแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชอบสุดถ้าชอบสุดอาจจะเป็นชอบ EP ก่อนๆที่แฮปปี้เรายิ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่แบบยิ้มแล้วมีความสุขแต่ EP นี้มันตอบมันฟูลฟิลเราในความเศร้าอ่ะสำหรับเราแล้วเราก็รู้สึกว่ามันหนักนะมันหน่วงมากมันโมโหว่ามันนี่นะแต่กับเราชอบอ่ะเราชอบจริงๆประมาณนี้ครับ โอเค เราชอบทุกจังหวะที่แบบมิกคือครูเทียนอ่ะพูดกับหัวหน้าว่าไม่จบแบบนี้ได้ไหมไม่ไปได้ไหมไม่กลับบ้านได้ไหมอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เทียนพูดอ่ะหรือที่มิกเป็นคนเล่นออกมามันจริงมากๆเลยเราแบบเฮ้ยเรามีวิธีแก้ที่มันดีกว่านี้หรือเปล่าตัวละครมันรู้สึกเปราะบางกับการไม่อยากแบบการที่ต้องไปจากที่นี่อะไรเงี้ยโดยที่แบบทำไมคุณถึงไม่สู้เพื่อเราวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะทำไมคุณถึงแบบปล่อยให้มันจบอย่างนี้หรอไม่รันกูหล่ะแบบ ทำไมไม่มาช่วยกันแก้ปัญหาคือในความที่เขาพยายามจะพูดแบบไม่กลับได้ไหมอ่ะมันมีทั้งความผิดหวังเสียใจความรู้สึกเศร้าเหงาคือมันมีหลายอารมณ์มากแล้วแบบน้องมันก็แบบสิ่งdeliver สิ่งนี้ออกมาได้อะไรเงี้ยมันเหมือนพร้อมมันเสียที่จะแก้ปัญหากับมึงอะค่ะกับมึงไม่เห็นจะแก้ปัญหากับกูเลยอะอันนี้เรารู้สึกเนาะรอคอยรักแต่ก็ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็กลับไปตอบที่เทียนพูดกับพ่อว่าแบบมันชีวิตเป็นเรื่องมันได้เลยเนาะจริงมันเหมือนแบบมันเรื่องมันได้เลยอ่ะซึ่งนี่แหละทำให้เป็นเบสิกเราคือเราชอบพ่อกับเทียนของเรานะไม่รู้ว่าด้วยความแบบมีปมหรือว่าอะไรเกี่ยวกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเราชอบการที่แบบพ่อลูกเสือเป็นคนเหมือนกันอ่ะแล้วก็แบบแข่งกันทางกำแพงให้สูงไปอีกตามฉันทำหรือเปล่าโอเคEP 9 ก็เป็นไงก็หน่วงเนาะดูจบแล้วก็รู้สึกไม่รู้จะพูดอะไรหมายถึงว่ามันอึดอัดอะแต่เราคิดคล้ายๆพี่แจ๊คคือเราว่าเป็นประสบความสำเร็จใช่ในแง่ที่ว่าเราค่อนข้างชอบดูอะไรก็ตามที่มันอิโมชันแนลเราแฮปปี้กับการดูแล้วร้องไห้แบบถ้ามันได้ร้องไห้เต็มอ่ะเหมือนเราได้เอาอารมณ์เราไปผูกกับเขาแล้วก็ได้ระบายออกมามันถือว่ามันทำงานและทำงานได้ดีเลยเพอร์เฟกต์แล้วเอาจริงตอนเบรก2กับเบรก3เนี่ยยังแอบแบบคานใช่ถ้าจะเป็นตอนที่เกลียดไปแล้วเลยรำคาญพอตอนเจอเบรก4ไปตายแต่นึกออกใช่ไหมเพราะแบบเรารำคาญหัวหน้าเพราะว่าเราแทนตัวเองเป็นเทียนไงเราไม่แทนตัวเองเป็นหัวหน้าแล้วเราก็เลยร้องไห้เพราะเราแบบทำไมในที่นี้ไม่มีใครแทนตัวเองเป็นหัวหน้าสักคนนะแต่ทั้งที่เราก็อยากมีหัวหน้าเป็นแฟนอะไรอย่างงี้นะไม่เบื่อใจพวกเคยบางทีความละครเนี่ยอีกนิดนึงมันจะแบบกูจะเกลียดแล้วนึกออกป่ะกูจะเกลียดความละครนี้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคมันก็มีส่วนที่มันทำงานมากๆใช่มันก็ดีซึ่งก็เหลืออีก1 EP เนาะพี่เนาะก็มาลุ้นกันดูว่า
มาลุ้นกันดูว่า มาลุ้นกันดูว่าเขาจะจูบกันหรือเปล่า เอ้ยจริงเหรอมีเหรอ ต้องไปลุ้นไม่รู้ ต้องไปลุ้นไงแต่ที่ต้องลุ้นที่สุดก็คือเราอยู่ด้วยกันมา9 EP นะครับพี่เหลือ EP เดียวจะจบแล้วเราใช้เวลาดูสิ่งนี้กันมา2 เดือนครึ่ง ว่ะ ไม่คิดกันเลยว่ากิจกรรมที่จะคิดทำกันสนุกจะติดพันมาถึง ติดพันมาถึงตอนนี้ ใหญ่โต แต่ว่านั่นแหละก็เดี๋ยวเหลืออีกตอนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะ แต่ไม่ใช่ว่าจบเรื่องนี้แล้วเราจะหายกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเผื่อมีเรื่องอื่นที่ ใช่ เรารู้สึกว่าเราอยาก อืม รีแอคกันก็ ใช่เดี๋ยวว่ากันอีก แล้วก็ถ้าใครอยากซัพพอร์ตก็โทรหาพี่หนุ่ม เหมือนเดิม เหมือนเดิม ติดพันใหญ่โตจนไปขยายไปมีรายการอื่นๆเลย อ๋อใช่ลืมไปว่าเดี๋ยวเราจะมีรายการมี2 รายการใหม่ มีรายการ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดูแล้วกันรอดูแล้วกัน ไม่บอกสักที ไม่ ราย บอก การ ไม่ ร้อง บอก ไห้โชว์รายการร้องไห้โชว์ วันนี้ขอบคุณมาก So recap Thank you นะครับ for our international fan. I know that you guys been waiting for the subtitle for a long time, but it's very tough work for him to do it. So we read all the comment and you always say that English subtitle please, and we want to say that please take time. For ค่ะ ไอโนได้ดูไทยไลน์มีนะ โอเคครับเจอกันใหม่ อ กั ย่า บ ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เขียนคอมเมนต์พวกเราอ่านหมดเลย จริง ขอบ ๆ คุณ นะครับ ขอบคุณครับ คัด